เออก็มาดูลายมือคุณนะ ก่อนที่จะดูลายมือจะมีคลิปหนึ่งส่งไปในไลน์มันจะยาวแค่4 นาทีให้ดูคลิปนั้นก่อนที่จะมาดูคลิปหลักก็คือคลิปเนี้ยไหนออกจากคลิปนี้ไปก่อนไปดูคลิปนั้นก่อนจะเป็นอธิบายเกี่ยวกับลายมือและการดูลายมือก็จะส่งคลิปนั้นให้ทุกคนที่เข้ามาดูให้เข้าใจก่อนที่จะดูคลิปหลัก คุณก็มีรายละเอียดคำถามมาประมาณนี้มีอายุ18ย่าง19นะก็คืออายุจะ19เต็มก็เดือนตุลานะฮะเพิ่งเรียนจบม.6 ตัดสินใจจะเข้าเรียนแพทย์แผนจีนไม่อันนี้ผมก็อ่านดูก่อนนะแล้วก็มีความเห็นหรือออกความเห็นเล็กๆน้อยๆตามที่ผมรู้ผมเคยได้ยินมามีแพทย์แค่2แผนคือแพทย์แผนปัจจุบันกับแพทย์แผนโบราณแต่ผมไม่รู้ว่าแพทย์แผนจีนเนี่ยมันคือตัวเดียวกันกับที่เราไปเจอร้านขายยาหรือเปล่าจะเป็นร้านขายสมุนไพรหรือเปล่าร้านยาจีนน่ะแบบที่เราเข้าไปแล้วก็ซื้อสมุนไพรเป็นช่างเป็นบาทเป็นอะไรงั้นน่ะเหมือนร้านยาจีนเนี่ยเขาเรียกว่าร้านสมุนไพรนั่นแหละนะฮะเพราะว่าแพทย์ แพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยมันจะเป็นยาแบบเป็นเม็ดๆนะที่เป็นยาสกัดมาแล้วเงี้ยซึ่งมันจะทำลายไตได้มากกว่าแพทย์แผนโบราณที่เขาต้มยาหม้อเอาแต่การรักษาหรือการดูแลเนี่ยมันไม่ค่อยรวดเร็วเหมือนปัจจุบันแต่แพทย์แผนจีนนี่ผมก็ไม่รู้อะไรผมไม่มีความรู้นะว่ามันคืออะไร คือผมงงอ่ะคือผมไม่รู้ว่าผมนึกภาพไม่ออกนะไอ้แพทย์แผนจีนผมไม่มีภาพในสมองว่ามันหน้าตาเป็นยังไงไงหรือเป็นแบบฝังเข็มหรือว่าเป็นแบบที่คนไปนอนแล้วก็มีไอ้แก้วข้อเนี่ยผมไม่รู้นะพอผมไม่มีข้อมูลนี่ผมก็นึกภาพไม่ออกอีกอันนี้ไม่ได้ทำนายนะอ่านก่อนอ่านที่ก็อ่านข้อมูลรายละเอียดที่คุณส่งมาก่อนช่วง1-2 ปีที่ผ่านมาตั้งใจจะทำแบรนด์ของตัวเองแต่ยังไม่ลงตัวสักทีอายุ18มีแบรนด์ของตัวเองแล้วนะแบรนด์อะไรผมก็ไม่รู้ว่าคุณทำอะไรอันนี้ผมอ่านคำถามผมก็ไม่รู้ว่าคุณทำอะไรตั้งใจจะทำแบรนด์แต่ยังไม่ทำหรือไม่ลงตัวสรุปก็คือได้แต่คิดอยากไม่เป็นรูปเป็นร่างเมื่อก่อนครอบครัวพ่อแม่มีกิจการส่วนตัวค่อนข้างใหญ่คำว่าค่อนข้างใหญ่ก็เป็นนามธรรมผมไม่รู้ว่าไอ้ค่อนข้างใหญ่นี่หน้าตาเป็นยังไงหรือค่อนข้างใหญ่ก็คือธุรกิจ100 ล้าน1,000 ล้านหรือค่อนข้างใหญ่ธุรกิจ10 ล้าน20 ล้านผมไม่รู้นะช่วงหลังขาดทุนเยอะมากเลยตัดสินใจขายทิ้งไปยกเลิกกิจการตอนนี้เลยว่างงานคือคุณว่างงานหรือพ่อแม่คุณว่างงานรายได้ครอบครัวลดลงไปมากเลยแต่ทางแม่ยังมีกิจการเล็กๆรองรับอยู่ก็คือล้มบนฟูกคือไม่ได้แบบสิ้นไม้ไร้ตอกยังมีตังโอนมาดูอยู่คำถามอยากทราบว่าการงานการเงินในอนาคตจะเป็นหลักไหมจะร่ำรวยไหมคือมีอาชีพการงานเป็นหลักเป็นแหล่ง
มีการเงินเป็นหลักเป็นแหล่งถ้าเรียนจบทางนี้แพทย์แผนจีนอนาคตจะทำดีไหมตั้งใจจะทำแบรนด์คือแบรนด์อะไรอ่ะคือคุณบอกว่าแบรนด์แต่ผมไม่รู้ว่ามันสินค้าอะไรอ่ะชีวิตจะมีอุปสรรคอะไรบ้างชีวิตมีอุปสรรคเป็นธรรมดาชีวิตมีขึ้นมีลงเป็นธรรมดาแต่ว่ามันก็จะมีช่วงเวลาคุณถามถึงช่วงไหนอยากเสริมเรื่องชีวิตคู่จะได้คู่ดีไหมครอบครัวหุ่นไหมลูกด้วยนะก็ยังไม่มีคนทำลูกเลยถามถึงลูกแล้วการงานจะมีผู้สนับสนุนดีไหมเรื่องอื่นๆแนวโน้มจะได้อยู่ต่างประเทศหรืออยู่ในประเทศจะเหนื่อยกับการงานมากไหมก็ยังตอบคำถามพวกนี้ไม่ได้ต้องอ่านลายมือก่อนถึงจะตอบได้นะก็เหมือนลายมือก็เหมือนเราอ่านหนังสือไม่เหมือนอ่านหนังสือเราก็เหมือนกับมีข้อความเขียนไว้นะอันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าหนังสือเรียนนะในส่วนคำถามที่คุณถามมาคือข้อสอบก็ต้องอ่านหนังสือเรียนก่อนตอบข้อสอบคุณถ่ายมาว่าดีแต่ว่าไม่ได้ดีมากเพราะว่าไม่ได้ทาแป้งถ้าคุณถ่ายตากแดดแบบนี้มาแล้วถูกทางแล้วแต่ว่าเสียดายอย่างน่าจะทาแป้งถ้าทาแป้งบางๆอ่ะมันจะเส้นมันจะเน้นขึ้นมาเด่นชัดมากขึ้นมันเหมือนกับว่าแป้งอ่ะมันจะไปตกอยู่ภายในร่องของเส้นแล้วมันก็จะเด่นขึ้นมาไงมันจะเด่นขึ้นมามันจะดูได้ง่ายกว่าการเราถ่ายแบบไม่ได้ทาแป้งนะในกรณีของคุณมันเป็นเส้นเล็กอยู่แล้วคือลายมือคุณเป็นลายมือที่มีเส้นเล็กๆน้อยๆนะซึ่งค่อนข้างยากต่อการอ่านคนที่มีเส้นแบบเส้นเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยมันจะอ่านยากนิดนึงลายมือก็จะมีใช้หลักการของผมหรือหลักการทางการวิชาการอ่านโค้ดวิทยุเห็นกวานก็คือการอ่านเส้นผสมกับเนินคือมีเส้นผสมกับเนินก็คือมีเส้นถ้าตามหลักวิชาก็จะมีอยู่27เส้นแต่ความจริงมีมากกว่านี้นะเส้นก็จะใช้แทนสีต่างๆอย่างเช่นสีเขียวก็จะเป็นเส้นวาสนาทั้งหมดอะไรเงี้ยซึ่งก็จะมีเส้นมาผสมกับเนินแล้วก็อ่านเรื่องราวออกมาส่วนจะอ่านแล้วจะดูถูกดูผิดก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงเพราะว่าผมก็ไม่ใช่เทวดานะจะมาคาดคั้นว่าต้องดูให้แม่นดูให้ตรงดูให้ถูกทุกเรื่องมันก็จะเป็นได้ยากนะก็ต้องเข้าใจตรงจุดนี้ก่อนนะก็ลายมือก็มีเส้นผสมเนินมีความหมายของเส้นเวลาดูลายมือก็ดูเส้นว่าหนาก่อนเลยเส้นว่าหนาก็จะหมายถึงงานหมายถึงเงินหมายถึงความเป็นอยู่เป็นไปนะหมายถึงคุณภาพชีวิตว่าคุณมีวาสนาระดับไหนเส้นวาสนาก็จะใช้เป็นสีเขียวทั้งหมดลายมือก็จะมี2 มือนะมือซ้ายก็จะเป็นมือเขาเรียกว่ามือลิขิตหรือมือตัดสิน
หมุนติ้วเลยลอตลิกพอนติ้งมาดูPCVU มันวิ่งเยอะเลยคอมก็ไม่ค่อยดีมากคนจนกับคอมกากเป็นของคู่กันนะแต่ก่อนผมก็เป็นคนจนนะเรียกว่าคนจนกับข้าวบูดกับข้าวบูดนี่เป็นของคู่กันนะตอนเด็กๆก็ข้าวบูดบ่อยๆกับข้าวบูดบ่อยๆเนี่ยพอตอนโตมาพอมีคอมก็คอมไม่ค่อยแรงก็คนจนกับข้าวบูดเป็นของคู่กันอันมือซ้ายก็จะเป็นมือตอนจบหรือสรุปชีวิตหรือตอนหลังความหมายของมือซ้ายนะมือตอนจบหรือมือลิขิตที่หรือลือลิขิตหรือมือลิขิตหรือบังคับให้เป็นมือต้องอธิบายมือขวามือซ้ายก่อนมือขวาก็จะเป็นมือตอนแรกมันก็จะมีผลกับชีวิตตอนแรกมือกระทำหรือเราทำไม่ใช่มือตอนจบไม่ใช่มือลิขิตเขาเรียกว่ามือปฏิบัติมือตอนแรกก็หมายถึงว่าตอนแรกเราเกิดมาเราก็จะรู้ตัวว่าเราเกิดมามีครอบครัวเป็นยังไงแต่ตอนหลังเราจะไม่รู้เพราะว่าลิขิตมันจะอยู่ตอนหลังก็ดูเส้นว่าหนาเป็นเส้นไหนก็ได้ที่ชี้เป็นนิ้วกลางเส้นว่าหนาก็จะมีหลายเส้นเส้นว่าหนาคุณก็จะมีเส้นว่าหนาที่ขึ้นจากเส้นหัวใจอันนี้ก็จะเป็นคนชอบทำอาชีพของตัวเองไม่ชอบเป็นลูกจ้างใครนะผลักดันให้อยากจะทำงานอิสระอยู่ในมือเราทำนะก็หมายถึงว่าเราชอบใจหรือเราพอใจที่จะอยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะต่อมาข้างล่างก็จะมีเส้นวาสนาชนเส้นหัวใจวาสนาชนเส้นหัวใจเขาเรียกวาสนากินเงินเดือนหรือมีรายได้แบบเย็นใจมีเส้นนี้ก็มีโอกาสทำงานกินเงินเดือนหรือมีรายได้แบบเงินเดือนหรือมีรายได้ประจำมันไม่ได้ฟันธงว่าต้องเป็นเงินเดือนเสมอนะมันเป็นแบบพ่อแม่ให้ทุกเดือนก็แทนเส้นนี้นะแทนรายได้แบบเงินเดือนแทนรายได้แบบที่แน่นอนวัดสิ้นเดือนนี้ต้องได้แน่ 20,000 อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะมีวาสนากินเงินเดือนหรือวาสนารายได้ประจำแล้วก็มันได้จากเส้นวาสนาทางเนินจันทร์ด้วยแต่ตรงนี้มันมองมือคุณมันขาวโพลนไม่ทาแป้งตรงนี้มีวาสนาเนินจันทร์เข้ามาดูยากก็แบบนี้ตรงนี้ก็จะเป็นวาสนาเนินจันทร์
มายถึงว่าหาเงินได้คราวแล้วมากๆหรือเป็นคนมีแหล่งที่มาของการเงินโดยออกแรงน้อยออกแรงน้อยก็หมายถึงว่าจะทำงานอาชีพการงานที่เป็นงานออฟฟิศงานเอกสารงานยกหูโทรศัพท์เพราะเป็นว่าหนาเนินจันทร์แต่เห็นได้ว่าวาสนามันจะมีรอยขาดอยู่ซึ่งถ้ารอยขาดตรงนี้ก็หมายถึงว่าการชะงักหรือการเปลี่ยนแปลงงานหรืออาจจะเปลี่ยนสาขางานก็ได้แต่การเปลี่ยนแปลงในเส้นที่มันเกยกันอย่างเงี้ยส่วนมากเปลี่ยนแล้วดีเปลี่ยนแล้วรายได้สูงขึ้นแต่เส้นตรงนี้มันก็จะอยู่ในระยะอายุคุณประมาณ29 28 29ตรงนี้จะมีวาสนาเนินจันทร์แต่ว่าเป็นว่าสนาเนินจันทร์ที่อยู่ตรงกลางเนินลำบากหรือไปไม่สุดแทนอาชีพการงานแทนแหล่งที่มาของการเงินหรือรายได้แต่ไม่ได้ไปจนสุดไปอยู่ตรงกลางเนินลำบากหรือได้แค่หรือถ้าเป็นผู้อุปถัมภ์ก็อุปถัมภ์ได้ชั่วคราวสุดท้ายเขาลำบากก็แทนเส้นเนี่ยแทนเส้นวาสนาเนินจันทร์เป็นวาสนาอุปถัมภ์หรือวาสนาผู้ช่วยนะแต่ไปไม่สุดหยุดตรงกลางฝ่ามือก็หมายถึงว่าผู้ที่ช่วยหรืออุปถัมภ์เรานะไปแล้วมีปัญหาหรือกิจการการงานอาชีพบางอาชีพที่หาเงินได้ง่ายแต่มันกลับเป็นเส้นวาสนาที่ไม่ได้ยาวไปจนอย่างเงี้ยมันไม่ได้ยาวต่อไปนี้มันก็หมายถึงว่ากอบโกยได้อยู่ช่วงหนึ่งแล้วเจ๊งไปหรือร่ำรวยอยู่สักช่วงหนึ่งแล้วก็กำไรหดก็หายไปอันนี้ก็จะเรียกว่าวาสนาเนินจันทร์ที่ไม่สมบูรณ์แทนผู้อุปถัมภ์ด้วยที่อุปถัมภ์ได้ชั่วคราวสุดท้ายก็จนลงได้ด้วยแล้วก็ในมือซ้ายเนี่ยยังไม่ได้ดูนะมือซ้ายเป็นมือตัดสินเราดูมือเราทำก่อนมือเราทำเนี่ยหรือมือตอนแรกเนี่ยเราจะรู้หมดทุกอย่างในตอนแรกเราเกิดมาเป็นลูกใครเนี่ยเราเกิดมาในครอบครัวไหนเนี่ยเราจะรู้ตัวเราจะไปทำอะไรเนี่ยเรารู้ตัวแต่ภายภาคหน้าเราไม่รู้แต่ตอนจบนั้นเป็นอะไรตอนแรกเรารู้หรือตอนปัจจุบันเนี่ยเรารู้แต่ตอนจบหรือสรุปชีวิตเราหรือตอนหลังเนี่ยเราจะไม่รู้เราจะรู้ในสิ่งที่เรากระทำเราจะรู้ในการปฏิบัติของเราเราเป็นคนยังไงเราเป็นคนนิสัยยังไงครอบครัวเราเป็นยังไงตอนเนี้ยครอบครัวพ่อแม่ที่เราเห็นตอนเด็กเราจะรู้แต่ตอนจบตอนหลังเราจะไปมีผัวยังไงครอบครัวข้างหลังเราจะเป็นยังไงครอบครัวที่เราไปมีใหม่เราจะไม่รู้เรียกว่าตอนหลังแต่หมอดูรู้ก็อ่านเราทำเราก็ในมือเราทำเนี่ยก็จะมีเส้นว่าหนาขึ้นตรงนี้ก็จะสนใจงานเสริมหรืองานนอกมีว่าหนา
ที่แทนธุรกิจการงานขึ้นหลายเส้นแต่ว่ามีธุรกิจหลายอย่างมีงานนอกมีงานเสริมมีงานรองแล้วก็ตรงนี้ต่อในเส้นเกียรติยศก็หมายถึงว่ามีกิจการงานที่มีหน้ามีตานะมีร้านค้านะหรือว่ามีธุรกิจเป็นหลังเป็นแหล่งนะเพราะว่าต่อกับเส้นเกียรติยศแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอยู่ด้วยตัวนี้มีเส้นตัดเข้ามามันทำให้ตรงเนี้ยกลายเป็นมุมเหมือนเส้นตรงนี้กลายเป็นรูปสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมที่อยู่กับเส้นวาสนาหมายถึงพื้นที่อาจจะหมายถึงที่ดินอาจจะหมายถึงร้านค้าห้างร้านสำนักงานอะไรก็ได้ที่เราประกอบอาชีพหรือทำธุรกิจหรือเปิดร้านหรือโรงงานซึ่งอยู่ในมือปฏิบัติก็แปลว่าเจ้าของมืออาจจะมีความตั้งใจมีความจงใจที่จะมองว่าอยากจะไปสร้างเนื้อสร้างตัวแบบมีโรงงานหรือมีธุรกิจเป็นที่เป็นทางอะไรสักอย่างซึ่งในตอนแรกทำได้แล้วก็ทำได้แบบแน่นอนเพราะว่าถ้าตั้งใจจะได้แน่นอนเพราะมันอยู่ในมือแล้วแล้วตรงนี้ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมทั้งหมดนะอันนี้ก็มันต่อกับเส้นลมตรงนี้ก็จะเป็นเส้นลมมาต่อเส้นอารมณ์คืออารมณ์คือความคิดคือความมุ่งหวังหรือความเพ่งเล็งต้องเข้าใจก่อนอารมณ์ไม่ใช่ความคิดนะอารมณ์อะอารมณ์ไม่ใช่ความคิดแต่อารมณ์คือความรู้สึกอารมณ์เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นเองอารมณ์ตัวเนี้ยมันก็จะเพ่งเล็งกับความตั้งใจหรือความคำนึงถึงร้านค้าถึงที่ดินอยู่ตลอดเวลาเพราะว่ามันตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมตรงนี้มันเป็นเส้นหัวใจแล้วเพราะว่ามันมาตัดกับเส้นลมเป็นรูปสี่เหลี่ยมก็หมายถึงว่าอาจจะเป็นคนมีอารมณ์อยากจะมีร้านค้ามีที่ดินมีโรงงานอยู่เสมอนะหรือพ่อแม่คุณทำคุณก็อยากจะทำตามเขากินน้ำอันนี้ก็เซเว่นน่ะมือซ้ายยังไม่ได้ดูมือขวาดูแล้วต่อมามือขวาดูยาก ดูยากเคสเมื่อวานก็ยากวันนี้ก็ยากแล้วเป็นคนลายมือแบบแล้วเป็นคนลายมือเส้นมาแบบเนี้ยดูง่ายเส้นมาชัดๆอย่างเงี้ยดูง่ายไม่ค่อยฝอยเส้นมาแบบอย่างเงี้ยดูยากหน่อย ไม่ใช่ว่าดูไม่ได้ไงแต่ว่ามันอันนี้ก็จะเป็นเส้นวาสนาเนินจันทร์
แต่ว่าหนาเนินจันทร์พวกนี้แทนเขาเรียกวาสนาประถมนะหรือวาสนาผู้ช่วยเป็นความหมายย่อๆของเส้นผู้ช่วยด้วยแต่ว่ามันเป็นวาสนาที่มีผู้ประถมหรืออาชีพการงานหรือแหล่งที่มาของการเงินที่หาเงินได้ง่ายๆแต่ว่าไม่ได้ตลอดเพราะมันหยุดกลางฝ่ามือถ้าเป็นการค้าก็การค้าแบบฉาบฉวยถ้าเป็นอาชีพการงานบางตัวที่เป็นการเป็นการเก็งกำไรหรือเป็นธุรกิจบางตัวก็จะเป็นแบบถึงเวลาก็ปิดตัวไปถึงเวลากำไรก็หดไปมันก็แสดงด้วยเส้นว่าหนาหยุดกลางฝ่ามือแบบนี้ทั้งสองมือถ้าเป็นมันไม่ได้ยาวขึ้นไปแบบนี้ถ้ามันยาวอย่างเงี้ยมันก็จะดีตรงที่เรียกว่าหนึ่งมีผู้มาถามตลอดชีวิตหรืออาจจะทำค้าขายกำไรดีตลอดชีวิตแต่มันพอมาขาดอย่างเงี้ยมันก็จะหมายถึงผู้เอาถามที่เคยเป็นคนรวยจนลงได้ด้วยผู้ประถมก็คือพ่อแม่คนในครอบครัวหรือเคยหาเงินได้มากหรือถ้าไม่ได้แทนความหมายของคนอุปถัมภ์เป็นความหมายของตัวเราความหมายของเจ้าของลายมือก็หมายถึงว่าเจ้าของลายมือมีกิจการหาเงินหารายได้คราวละมากๆแต่สุดท้ายก็ต้องเลิกทำแต่เบิ่งว่ามันมีอยู่ในมือตอนจบหรือมือสรุปแสดงว่าเจ้าของมือก็มีธุรกิจอาชีพการงานที่มีกำไรคราวแล้วมากๆได้หลายครั้งหลายคราวแต่สุดท้ายมันหมดไปมันอธิบายไงมันเหมือนกับว่าเป็นตามจังหวะไม่ได้ตลอดออกมามีว่าหนาข้างบนจะเป็นว่าหนากินเงินเดือนหรือมีอาชีพประจำจะเห็นได้ว่าเป็นว่าหนาเข้าเส้นหัวใจแล้วก็วาสนาตัวนี้มันเป็นว่าหนาต่อมาจากทางที่ราบลำบากก็ได้หรือมันไม่เรียกว่าลำบากหรอกมันเป็นความหมายของอาชีพที่อาจจะต้องเดินทางบ่อยๆหรืออาจจะต้องไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนหรืออาจจะเกิดที่หนึ่งแต่ต้องไปทำงานต่างจังหวัดหรือถ้าอยู่กับที่หาเงินได้น้อยมีแล้วนะแบบนี้ทั้งสองมือฝาก็เป็นมือซ้ายก็เป็นซึ่งเส้นเนี้ยแทนวาสนากินเงินเดือนชัดเจนหรือมีรายได้ประจำหรือมีแหล่งที่มาของการรายได้คล้ายเงินเดือนเหมือนเงินเดือนน่ะเหมือนแม่ให้ทุกเดือนก็ได้ผัวให้ทุกเดือนก็ได้หรือเป็นกินเงินเดือนก็ได้แต่มันจะออกส่วนมาก70-80%น่ะกินเงินเดือนเป็นลูกจ้างเขาถ้าไม่เป็นลูกจ้างเขาก็เป็นธุรกิจในครัวเรือนขนาดเล็กก็กินเงินเดือนเหมือนกันแต่กินเงินเดือนในกิจการขนาดเล็กเพราะว่าความหมายของเส้นว่าหนามันแปรรูปได้มันมาทายฟิปตายตัวยากหน่อยมันฟิปแบบความหมายของเส้นว่าหนามันค่อนข้างยาวมาชี้เฉพาะเจาะจงเป็นอย่างๆมันก็จะยากมันก็ต้องทายฟ้างข้างบนก็จะมีว่าหนาขึ้นจากเส้นหัวใจอันนี้ก็จะสนใจทำธุรกิจนะออกจากเส้นหัวใจก็ชอบทำอยากเป็นนายจ้างตัวเองนะไม่อยากเป็นลูกจ้างเขา
แต่เส้นตรงเนี้ยมันอยู่เหลือบไปค่อนข้างสูงมากซึ่งก็หมายว่าทำธุรกิจส่วนตัวน่าจะอยู่ชีวิตหลังๆเลยอยู่เข้าไปแล้ว50 กว่าเลยที่ทำได้อยู่ตัวหรือทำได้ลงตัวมากแต่ถ้าก่อนหน้านั้นสัก40ก็ได้แต่มันก็ยังไม่มากเท่าช่วง50กว่าอันนี้ก็ดูไกลมากนะมาดูต่ออันนี้ดูเส้นว่าหนาเส้นหนึ่งก็รู้แล้วเนี่ยก็ตอบคำถามได้พอสมควรแล้วนะว่ามีโอกาสที่ทำเป็นลูกจ้างเขากินเงินเดือนเขาแล้วก็ถือว่าทำแล้วอยู่ตัวเลยนะเพราะเป็นว่าหนาเย็นใจพอเป็นว่าหนาเย็นใจก็คือทำได้ยาวๆก็คือวาสนาเย็นใจเนี่ยก็คือพอใจในอาชีพการงานพอใจในอาชีพการงานก็หมายถึงว่าอาชีพมีอาชีพการงานที่อยู่ตัวหรืออาชีพที่เราไปกินเงินเดือนหรือเราไปเป็นลูกจ้างเขาเนี่ยนะทำไปแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่ามันใช้ได้มันอยู่ตัวไม่รู้ไปทำอะไรก็เรียนจบมาแล้วก็ทำแล้วก็ไม่รู้จะไปทำอะไรคนที่จะทำงานกินเงินเดือนได้เนี่ย mindset เขาจะเป็นแบบนี้1ไม่รู้จะไปทำอะไรนะก็คือทำงานเป็นอาชีพลูกจ้างเขาเนี่ยกินเงินเดือนเนี่ยจะเรียนจบปริญญาตรีปริญญาโทปวชปวสม5ม6แล้วแต่เนี่ยต้องพอใจก็คือรู้สึกพอใจในการงานที่ทำ2ไม่รู้จะไปทำอะไรเพราะว่าการงานนี่อยู่ตัวนี่ก็ทำงานได้เพื่อนร่วมงานก็พอไปได้งานก็ทำมานานแล้วไม่รู้จะไปทำอะไรอย่างเงี้ยเข้ากับเพื่อนกับฝูงแล้วเข้ากับอยู่ตัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีว่าหนากินเงินเดือน20,000แล้วอย่างหนึ่งคือคุณมาดูตอนอายุน้อยอายุ18ผมจะบอกให้นะผมเป็นหมอดูลายมือเนี่ยผมลายมือตัวเองเนี่ยดูตั้งแต่อายุ16ผมดูลายมือตัวเองตั้งแต่16ดูคนอื่นด้วยดูคนอื่นเป็น1,000 คนน่ะอายุ16จะดูลายมือคนเป็น1,000 คนจนตอนเนี้ยผมอายุ34คุณว่าผ่านมาเนี่ยจะ20 ปีเนี่ย18 ปีเนี่ยเส้นลายมือเปลี่ยนเยอะดังนั้นแต่เรื่องราวที่ผมอ่านไปเนี่ยหรือเส้นที่ผมอ่านไปเนี่ยถ้าคุณใช้เวลาอีก10 ปีเรื่องราวก็เปลี่ยนไปอีกเพราะเส้นมันเปลี่ยนแล้วก็มันยิ่งเปลี่ยนง่ายด้วยในกรณีที่เป็นเด็กหรืออายุน้อยเนี่ยเส้นมันก็จะเปลี่ยนได้ง่ายมากกว่าคนโตแล้วหรือคนเข้าไปแบบ50-60แล้วนะแล้วเส้นมันเปลี่ยนยังไงสมมุติส่วนมากพวกเส้นวาสนามันจะเปลี่ยนยากเพราะว่ามันเป็นบุญ
เป็นบารมีเป็นบุญเก่าเหมือนทำบุญมาไม่เท่ากันอะไรเงี้ยเส้นวาสนาเป็นเส้นที่เปลี่ยนยากค่อนข้างมากแต่มีเส้นหนึ่งที่เปลี่ยนง่ายเส้นอาทิตย์ที่เป็นความรู้ความสามารถเส้นหัวใจกับเส้นอาทิตย์เปลี่ยนง่ายในบรรดาเส้นในมือเส้นอาทิตย์เปลี่ยนง่ายถ้าเส้นอาทิตย์หมายถึงความรู้ความสามารถความชำนาญแล้วอ่านหนังสือทุกวันค้นคว้าหาความรู้ทุกวันเอาเป็นเอาตายเพื่อที่จะมีวิชาการมีความรู้เป็นเลิศนะเส้นอาทิตย์ก็จะมาเองถึงเวลาความเก่งตกตะกอนมันก็จะมีเส้นอาทิตย์อันนี้บอกไว้ก่อนนะคือเส้นมันจะขึ้นตามความเก่งของเราเลยเขาเรียกว่าบุญน่ะบุญเราสร้างยากหมายถึงว่าเส้นวาสนาสร้างยากแต่ฤทธิ์เดชสร้างง่ายเหมือนกับเราฝึกนั่งสมาธิเราฝึกตีกอล์ฟเราฝึกชกมวยอะไรเงี้ยฝึกได้ฝึกพายฝึกได้ฝึกเรียนฝึกได้ฝึกต่อยมวยต่อยได้แต่ฝึกวาสนาฝึกกันไม่ได้ฝึกยากอย่างง่ายง่ะเส้นอาทิตย์ก็จะหมายถึงความรู้ความสามารถต่อมาดูเส้นอาทิตย์เรียกว่าเส้นสำคัญเส้นอาทิตย์จะขึ้นมาจากทางข้างล่างเดี๋ยวดูมือฝาก่อนมือฝาเส้นอาทิตย์ไม่ค่อยเด่นไม่มีมือซ้ายมีเส้นนี้จะเป็นเส้นที่ยาวมาจากทางด้านเส้นหลักทรัพย์แต่มันจะเป็นเส้นเล็กๆบางๆมากอันนี้จะแทนชื่อเสียงแทนความรู้ความสามารถแต่มันยังเล็กมันยังบางนะความรู้ความสามารถเขาเรียกว่าความรู้เท่าหางอึ่งแต่เส้นมันมีเส้นที่ยาวขึ้นไปมีเส้นอาทิตย์ยาวแต่มันเล็กมันบางมันให้ผลไม่ค่อยดีถ้าเป็นเขาเรียกว่ารู้ไม่จริงเถียงอาจารย์ไม่ขึ้นเพราะเราโง่เลยสู้เขาไม่ได้มีคนเก่งกว่าเราเยอะอะไรเงี้ยเส้นอาทิตย์ก็ไม่ค่อยนะอันนี้แต่มีเส้นอาทิตย์รอแล้วรอแบบว่าให้มันเข้มเส้นนี้เกิดขึ้นกับเส้นหลักฐานเกิดขึ้นมาจากเส้นหลักฐานแสดงว่ามีชื่อเสียงในหลักในฐานในร้านค้าในบ้านในที่ดินหรือมีธุรกิจจากบ้านจากที่ดินจากร้านค้าเป็นงานประเภทหนึ่งด้วยผมเคยดูลายมือคนหนึ่งเข้ามาดูนะแต่ว่าเขาเป็นเส้นอาทิตย์แบบคุณแต่ว่าเขาเป็นเส้นอาทิตย์ที่มีแนวเส้นที่เข้มแข็งชัดเจนคือขี้เกียจเล่าไม่พูดดีกว่ามันจะเหนื่อยไม่พูดแล้วเล่าว่ามันจะยาวไม่เล่าตั้งแต่แรกดีกว่าแสดงว่าในนี้ก็จะมีชื่อเสียงเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับที่ดินเกี่ยวกับสังหาริมทรัพย์หรือเกี่ยวกับการเปิดร้านค้าหรือโรงงานเพราะต่อกับเส้น หลักฐาน
แต่เส้นอาทิตย์มันจะเป็นงานรอง มันจะเป็นงานรองเขาเรียกว่างานรองงานเสริมหรือนอกเหนือจากงานประจำอย่างเช่นเรามีอาชีพกินเงินเดือนอยู่แต่เรามีงานเสริมงานนอกอาจจะเป็นธุรกิจจากครอบครัวหรือธุรกิจจากตัวเองทำขึ้นมาแต่งานเสริมงานรองมันก็ไม่ได้เข้มแข็งก็หมายถึงว่ามันก็ยังสู้รายได้ประจำไม่ได้มันก็สู้เงินเดือนไม่ได้เราก็ยังออกจากงานประจำไปทำงานรองานเสริมงานนอกไม่ได้ยกเว้นแต่อีก20 ปีข้างหน้าเส้นมันเข้มแข็งขึ้นงานเสริมงานรองมีอิทธิพลสูงนะพอออกจากงานประจำก็ทำได้ดีเลยอย่างเงี้ยตรงข้างล่างจะเป็นเส้นหลักทรัพย์ที่เป็นเส้นลาบแต่ว่ามันเป็นเส้นขนานกันแบบนี้อันเนี้ยก็จะหมายถึงเครื่องหมายร้านค้าหรือกิจการที่หาเงินทองภายในทั้งหมดภายในร้านค้าภายในโรงงานภายในสำนักงานภายในโรงกลึงภายในโรงเหล็กภายในโกดังภายในโรงสีข้าวภายในอะไรก็ไม่รู้อ่ะแต่เป็นเกี่ยวกับที่อยู่ติดกับดินร้านค้าโรงแรมอะไรเงี้ยตัวเนี้ยแต่ว่าเส้นเนี่ยมันก็จะหากินได้ตลอดชีวิตด้วยนะเพราะว่ามันอยู่ทางปั้นปลายซึ่งปั้นปลายชีวิตคุณไปสักช่วงประมาณ4-5ขึ้นด้วยแล้วก็มันอยู่ในชีวิตตอนจบตอนสรุปด้วยแต่ว่าไอกิจการตัวเนี้ยมันเป็นเส้นที่เป็นยื่นไปด้านหน้าคือมันยื่นออกไปด้านหน้าเส้นชีวิตมันไม่ได้อยู่ติดกับเส้นชีวิตคือกิจการตัวเนี้ยมันเป็นกิจการร่วมกันหรือใช้ที่ดินร่วมกันหรือใช้ร้านค้าร่วมกันหรือไอ้บ้านในที่ดินหรือไอ้ร้านค้าตัวเนี้ยมีผู้อื่นเข้ามาทำกิจการร่วมด้วยมันก็จะเป็นลักษณะร้านค้าที่ยื่นไปด้านหน้าหรือมีผู้อื่นเข้ามาอยู่ด้วยเข้ามาทำด้วยนะแล้วก็หาเงินได้ดีด้วยนะเพราะมันเป็นเส้นลาบแล้วตรงนี้ก็จะเป็นเส้นลงทุนถึงแม้จะมีลาบดีก็จริงเราก็ลงทุนเงินไปจมกับมันเยอะเหมือนกันตรงนี้เป็นเส้นลงทุนไม่ได้คืนหมายถึงว่าลงทุนเอาเงินไปจมกับมันไว้เยอะไม่ได้แปลว่าไม่ได้คืนแล้วเจ๊งหรือขาดทุนนะแต่หมายถึงว่าลงทุนไว้เยอะเนี่ยก็เป็นเส้นลงทุนเข้าไปเชื่อมโยงหรือเส้นลงทุนตัวเนี้ยมันเป็นเส้นตัวเดียวกับหนี้สินระยะยาวด้วยเพราะเส้นที่ขีดลงเส้นสีเหลืองตัวเนี้ยเป็นเส้นหนี้สินอาจ
จะเป็นหนี้สถาบันการเงินระยะยาวก็ได้เพราะว่าเส้นตัวนี้มันยาวที3 เซน4 เซนเลยก็หมายถึงว่าเป็นหนี้ที20-30 ปีแต่มือฝาไม่มีนะมือฝาไม่มีเส้นแบบมือซ้ายตรงเนี้ยตรงที่เป็นเส้นราบในเนินหลักทรัพย์เส้นตัวนี้ถ้าเปิดตามตำราก็ตามนี้นะจะเปิดตำราให้ดูน่าจะอยู่บทเส้นราบอยู่บทเส้นหลักฐานเนี่ยมันเป็นแบบนี้เจ้าของมือจะมีลาภจากที่อยู่โดยมากเจ้าของมือเปิดร้านขายของเกิดร้านค้าขายขึ้นเป็นเส้นแบบเนี้ยก็คือเปิดร้านขายของขึ้นลาภที่อยู่มีผลลาภจากที่อยู่ผมจริงอาจจะเป็นสำนักงานก็ได้เป็นร้านอาหารก็ได้อะไรก็ไม่รู้เนี่ยนะเมื่อขายไปนานๆก็ชื่อเสียงดีขึ้นก็อยู่ประจำร้านคนก็มาซื้อเองแต่มือฝาไม่มีแต่ว่าตอนแรกก็มันน่าจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนหลังหรือสิ่งที่เกิดขึ้นโดยไม่ได้ตั้งใจก็ได้มือฝาจะเส้นชีวิตจะเป็นเส้นชีวิตที่ไม่ได้ยาวไปจนสุดแล้วก็มันจะแตกออกเป็นรูป2 ขาก็แสดงว่าคุณมีโอกาสที่จะมีที่อยู่2 ที่หรือเป็นคนอยู่2 จังหวัดโดยเฉพาะเมื่ออายุเข้าไปแล้วจนจุดนี้ด้วยนะตรงนี้ก็ประมาณสัก40 ฝ่าส่วนเป็นคนมักจะอยู่ไม่ค่อยติดบ้านเพราะว่าจะมีเส้นหลักฐานที่เป็นเส้นเดินทางก็หมายถึงว่าอาจจะมีบ้านมีที่อยู่แต่ว่าตัวเองต้องไปทำงานนอกบ้านบ่อยๆนะหรืออาจจะมีบ้านมีที่อยู่ขึ้นมาแต่ตัวเองต้องไปทำงานต่างจังหวัดหรือตัวเองมีบ้านมีที่อยู่ในกรุงเทพแต่ตัวเองต้องไปทำงานต่างจังหวัดไปเช่าเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นเส้นเดินทางออกจากหลักฐานแต่เส้นเดินทางออกจากหลักฐานมันมือซ้ายมันก็มีนะแต่เป็นหลักฐานที่เป็นร้านค้ามากกว่าอันนี้ก็เดินทางออกจากหลักฐานแต่เดินทางออกไปซื้อของมาขายหรือเดินทางเอาของไปขายข้างนอกความหมายคนละแบบมันมือขวามือซ้ายอ่านไม่เหมือนแส้ทิศมือฝาไม่ค่อยมีอ่ะมันเป็นเส้นแบบอย่างเงี้ยคือเป็นคนไม่ค่อยอาจจะเก่งหลายๆเรื่องไม่ค่อยเด่นแล้วถ้าบอกว่าความเด่นความเก่งของคุณมาจากอะไรก็น่าจะ
จากธุรกิจหรือการค้าขายนั่นแหละหรือการทำอะไรซึ่งเป็นการค้าขายในภายภาคหน้าแต่ว่าอันนี้มันก็ยังเป็นเส้นบางอยู่ก็ยังบอกว่าตอนนี้คุณไม่เก่งแต่หมายถึงว่าอีก20 ปีข้างหน้าคุณอายุไป38คุณอาจจะเก่งกว่านี้เพราะว่าคนเรามันอัปเกรดกันได้คนเรามันมีฮาร์ดแวร์มันอัปเกรดซอฟต์แวร์ได้เราคือซอฟต์แวร์ส่วนฮาร์ดแวร์นี่ต้องตายแล้วเกิดใหม่ ตายแล้วเกิดใหม่อย่างเดียวซอฟต์แวร์นี่เปลี่ยนได้นะเปลี่ยน mindset ได้เปลี่ยนความรู้ได้แต่ฮาร์ดแวร์นี่ก็เปลี่ยนได้นะจากออกก็เปลี่ยนได้นะแต่ไม่ได้เปลี่ยนมากไม่ได้เปลี่ยนมากต้องตายแล้วเกิดใหม่เปลี่ยนจากอ้วนเป็นผอมได้เปลี่ยนจากผอมเป็นอ้วนก็ได้อันนี้ก็ไม่รู้ดูอะไรหาเส้นดูก็มาดูเส้นสมองดูเส้นชีวิตเส้นชีวิตคุณจะเป็นเส้นชีวิตที่มีเส้นราบอิงเส้นชีวิตอยู่หมายถึงว่าเป็นคนมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะเป็นคนมีเงินใช้ตลอดเงินทองไม่ค่อยขาดมือนะเป็นคนการกินการอยู่ดีแต่เส้นลาบมันเกิดขึ้นในมือตอนแรกมากกว่าหรือเกิดขึ้นในมือปฏิบัติแสดงว่าเราก็พยายามหาเงินหาทองให้ไม่ขาดมือเพราะอยู่ในมือทำส่วนเส้นชีวิตก็ไม่ได้ยาวไปตลอดเห็นได้ว่ามาถึงจุดหนึ่งมันก็แตกเป็นรูปตัววายซึ่งหมายถึงว่าอาชีพการงานหรือความเป็นอยู่ความเป็นไปเนี่ยนานๆมีการเปลี่ยนแปลงทีคุณอาจจะเคยทำอาชีพเคยเป็นพนักงานกินเงินเดือนเคยเป็นลูกจ้างเขาเคยเป็นหมอเป็นแพทย์อยู่สมมุตินะ10 ปี20 ปีสุดท้ายชีวิตก็ต้องไปเปลี่ยนแปลงไปทำอย่างอื่นมันก็จะกลายเป็นว่าเส้นชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงหรือมีการแตกแยกหรือมีการล้มเลิกอย่างฉันเคยเป็นครูฉันเคยรับราชการเป็นครูวันนี้ฉันเป็นหมอดูแล้วอย่างเงี้ยฉันเลิกเป็นครูแล้วแต่ฉันเคยเป็นครูอยู่20 ปีฉันเคยเป็นครูอยู่10 ปีก็จะเป็นเส้นชีวิตชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องอาชีพการงานหรือที่อยู่อันนี้เส้นชีวิตก็จะมีเส้นตัดค่อนข้างเยอะแล้วก็จะเป็นเกาะเล็กเกาะน้อยเป็นเส้นที่ไม่ค่อยเรียบร้อยเห็นได้ว่าเส้นชีวิตตรงนี้จะมีเส้นเข้ามาคอยตัดอยู่เสมอเขาเรียกว่าชีวิตไม่เรียบร้อยชีวิตไม่เรียบร้อยก็หมายถึงว่าเป็นคนมักจะมีเรื่องวิตกกังวลเรื่องทุกข์เรื่องเศร้าเรื่องกังวลกวายใจเรื่องที่น้อยเนื้อต่ำใจเรื่องที่เป็นปัญหาอยู่อะไรเงี้ยโดยเฉพาะชีวิตก่อนช่วง30เส้นพวกนี้ก็จะเรียกว่าเส้นประสาทแดกหรือก็เรียกว่าเส้นไม่มีความสุขก็ได้แต่มันก็ยังดีหน่อยตรงที่ว่า
ตรงเนี้ยมันจะเป็นเส้นชีวิตที่เป็นมีรอยตัดเป็นเส้นช้ำๆแต่ว่าพอมันเส้นชีวิตมาโซนชีวิตคุณสักประมาณ30ลงไปมันไม่ค่อยเป็นไงมันหมายถึงว่ามันสงบลงหรือปัญหาน้อยลงหรือเครียดน้อยลงหรือเราไม่ประสาทแดกเหมือนแต่ก่อนมันก็หมายถึงความเครียดด้วยเส้นชีวิตโดนตัดแล้วก็เส้นชีวิตจะมีเส้นขีดลงอยู่บ่อยๆแล้วก็ขีดเป็นเหมือนเส้นเดินทางทั้งตรงนี้เป็นเส้นที่ขีดเนี่ยขีดออกมาจากเส้นชีวิตอันนี้เขาเรียกว่าเส้นชีวิตเดินทางหรือเป็นคนมีการเดินทางอยู่บ่อยๆแต่เดินทางไม่ได้ไกลนะเดินทางแบบกรุงเทพสมุทรปราการอะไรเงี้ยปทุมวันกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันแปลว่าชีวิตคุณมักจะเป็นคนเดินทางอยู่เสมอด้วยแล้วมีเส้นแบบเนี้ยก็มีโอกาสสูงที่ไปอยู่โรงเรียนกินนอนหรือไปเรียนต่างจังหวัดโดยเฉพาะอายุ17-18ที่คุณกำลังเข้ามาดูตอนนี้ด้วยเพราะว่าคนที่ที่เข้ามาดูมีเส้นแบบเนี้ยส่วนมากหลายคนนะคือต้องไปเรียนต่างจังหวัดหรือต้องไปอยู่หอแต่ถ้าอยู่แต่มันเกิดขึ้นในมือสรุปมือลิขิตนะแต่มือปฏิบัติหรือมือเราทำหรือมือที่เรากะเกณฑ์ไว้ไม่มีนะแสดงว่าคุณอาจจะมีโอกาสไปเรียนต่างถิ่นต่างแดนไม่ได้ต่างประเทศนะในประเทศไทยเนี่ยแหละอาจจะโดยไม่ได้ตั้งใจหรืออาจจะโดยเรื่องราวบังคับเกิดขึ้นหรือกระทันหันก็ได้เพราะมันไม่ได้มีเส้นอยู่ในมือปฏิบัติมันไม่ได้มีเส้นลงนั่นแหละมือเราทำไม่มีมือเราทำกับมือเราไม่ทำต่างกันยังไงมันไม่ต่างกันตรงที่ว่าเรื่องราวมันก็เกิดขึ้นน่ะแต่ว่าต่างกันตรงที่ว่าเกิดขึ้นโดยเราตั้งใจทำหรือเราลงมือทำก็เกิดขึ้นโดยเราไม่ได้เป็นคนทำหรือไม่รู้เนื้อรู้ตัวขี้เกียจดูแล้วเว้ยเกลียดดูเว้ย